สวัสดีค่ะสวัสดีทางเพจทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะคะทั้ง3ช่องทางของพี่กันนะคะพี่กันนะคะคลินิกนมแม่ค่ะวันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามนะคะเช่นเดิมค่ะเด็กแพ้นมแม่เราแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างคะแพ้แบบไหนเอ่ยนะคะแพ้อาหารผ่านนมแม่หรือเปล่าถ้าแพ้อาหารผ่านนมแม่หมอเป็นคนวินิจฉัยเรามีหน้าที่งดอาหารตามที่คุณหมอบอกว่าน้องอาจจะแพ้ซึ่งอาหารที่ลูกจะแพ้ผ่านนมแม่ที่เป็นอันดับแรกคือนมวัวนะคะอันดับ2ก็คือไข่นะคะที่ตามกันมาเนาะเราก็งดตัวแม่งดนะคะไม่ยากเกินความสามารถของแม่นะคะพี่เชื่อว่าแม่ทุกคนนะพร้อมทำเพื่อลูกในการงดอาหารนะคะแต่ถ้าแพ้นมแม่แบบกรณีที่คุณแม่ไม่รู้คุณแม่ต้องแบบแพ้แบบไหนนะคะแพ้แบบทายกระปิดกระป้อยได้รับนมส่วนหน้ามากไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแพ้เล็กโตในนมแม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้าอย่างเงี้ยคือแก้ด้วยการเอานมส่วนหน้าออกไม่ต้องงดนมแม่นะคะเดี๋ยวนะพี่กันเหมือนไปอ่านอะไรมาหรือใครถามใน YouTube หรือเปล่าใน YouTube ถามมาเหมือนประมาณว่าคือหมออ่ะให้ลูกคนแรกบอกว่าลูกอ่ะแพ้นมแม่อ๋อใช่ใน YouTube จำได้แล้วกรุ๊ปเลือดแม่กับกรุ๊ปเลือดลูกคนละกรุ๊ปกันหมอก็เลยให้ลูกอ่ะงดนมแม่ทั้งคนที่1และคนที่2ค่ะแม่ถามพี่มาว่าสามารถให้นมลูกได้ไหมซึ่งกรณีนี้พี่เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องตัวเหลืองหรือเปล่าน้องตัวเหลืองคือคุณหมอบางกลุ่มเล็กน้อยไม่มากๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอรุ่นค่อนข้างเก่านิดนึงนะคะเขาก็จะให้งดนมแม่เพียงระยะเวลาสั้นๆหรือว่าค่าเหลืองสูงๆเนี่ยสูงมากเขาถึงจะให้งดนมแม่เป็นระยะเวลาสั้นๆไม่ได้หมายความว่าต้องต้องไม่กินนมแม่เลยทั้งชีวิตจะไม่ได้กินนมแม่เลยไม่ใช่ลดแค่24ชั่วโมงประมาณนี้เท่านั้นเองค่ะ ให้นมแม่ได้เป็นปกตินะคะกรุ๊ปเลือดแม่กับกรุ๊ปเลือดลูกไม่ตรงกันสามารถให้นมแม่ได้ปกตินะคะขอเน้นจ้าลูกติดเต้ามากค่ะไม่กินขวดจะมีวิธีเลิกยังไงคะ1 ขวบ 2 เดือนค่ะกินหลอดเลยจ้า1 ขวบ 2 เดือนไม่ต้องให้กินขวดแล้วนะเดี๋ยวต้องมาเลิกขวดอีกนะคะให้ลูกกินหลอดเลยหากล่องนมอะไรเนี่ยแก้วก็ได้นะสวยๆนะคะหรือแบบบีบนมแม่เนี่ยแหละใส่ถุงใส่แก้วให้เขาดูดก็ได้พวกที่อาจจะติดรสชาตินมแม่ด้วยเนาะใส่หลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขากินนะคะกระตุ้นให้กินนะคะให้อิ่มแล้วก็จะได้ดูดเต้าน้อยลงเรื่อยๆจำกัดมื้อในการดูดเต้านมค่อยๆลดมื้อลงไปเลิกมื้อกลางวันก่อนเพราะมื้อกลางวันเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราเล่นได้เบี่ยงเบนความสนใจได้นะคะแล้วเหลือสุดท้ายคือมื้อก่อนนอนแล้วค่อยดูทิ้งว่าเราอ่ะจะเลิกยังไงนะคะน้องได้23วันผ่าคลอดน้ำนมไหลแต่ไม่ถึงกับเยอะปั๊มทิ้งได้2-3 ออนข้างหนึ่งไหลเยอะข้างหนึ่งมีน้ำนมแค่นิดเดียวทำยังไงเฮ้ย22-3 ออนถือว่าเยอะแม่ต้องดูว่าแม่ปั๊มทุก3 ชั่วโมงหรือเปล่าวันหนึ่ง8 ครั้งไหมแบบวันหนึ่งถ้าเกิดแม่ปั๊ม8 ครั้งเนี่ยเราได้ครั้งละ2-3 ออนใน23 วันพี่ว่าโอเคนะคะพอนะคะและทางที่ดีถ้าเรายิ่งให้ลูกดูดเต้าเนี่ยน้ำนมเราจะยิ่งดีมากค่ะช่วงเดือน2-3 เดือนแรกเนี่ยให้ลูกดูดเต้านะคะน้ำนมจะเยอะนะคะนมข้างหนึ่งไหลเยอะอีกข้างหนึ่งไหลน้อยไปดูซิไอ้ข้างที่ไหลน้อยค่ะมีก้อนไหมนะคะถ้าจับแล้วไม่มีก้อนแต่รู้สึกว่าหนักๆก็ต้องให้บีบมือนะคะให้เกลี้ยงนะคะให้เกลี้ยงเต้าให้มากที่สุดน้ำนมมันจะเพิ่มขึ้นเชื่อพี่นะคะไอ้ข้างที่น้อยเนาะหรือไม่ก็ให้ลูกพยายามดูดข้างที่น้อยให้มากๆบ่อยๆด้วยน้ำนมจะได้ออกมากขึ้นนะคะน้องลูก5 เดือนนะคะท้องน้องอีกจะกินนมเราได้ไหมเออ ถ้าคุณแม่ไม่มีปัญหาเรื่องคลอดก่อนกำหนดนะคะเรื่องของเลือดออกขณะตั้งครรภ์เรื่องของภาวะแท้งคุกคามนะคะเพราะว่าโรคเกาะต่ำเนี่ยค่ะคุณแม่ก็สามารถให้ลูกกินนมได้นะคะในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ค่ะทางที่ดีก็บอกคุณหมอนิดนึงเผื่อคุณหมอเผื่อคุณแม่อาจจะไม่ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะเสี่ยงอะไรนะคะก็ให้คุณหมอบอกคุณหมอว่าเนี่ยกำลังให้นมลูกอยู่สามารถให้ต่อได้ไหมคะนะคะคุณหมอจะได้ช่วยประเมินให้นะคะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่มีความเสี่ยงอย่างที่พี่แกนบอกมาคุณหมอส่วนใหญ่ก็จะให้กินอยู่แล้ว
แต่ทีนี้ปัญหาคือเวลาที่เข้าสู่ไตรมาส 2อะค่ะแม่จะเริ่มเจ็บหัวนมเวลาที่ลูกดูดเต้านะคะทางที่ดีคือแม่ก็ค่อยๆลดมื้อไปก่อนลดมื้อนมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้องเกิดมาลูกเพิ่งเท่าไหร่เนี่ย5 เดือนเนาะกลัวว่าเดี๋ยวลูกเอางี้มัน5 เดือนก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าต้องมาหย่านมแม่เนาะก็คือฝึกขวดไว้บ้างแต่ยังคงให้เต้านะคะแม่อาจจะต้องหายาทาหัวนมช่วยนิดนึงนะถ้าเจ็บนะคะแต่ถ้าแม่มีความเสี่ยงแล้วคุณหมอบอกว่าให้เลิกนั่นคือต้องเลิกนะคะท้องแรกผ่าท้องนะคะท้อง2สามารถคลอดเองได้ไหมนะคะคลอดได้ไหมนะคะทางที่ในประเทศไทยเนาะเขาก็จะลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเรื่องของมดลูกแตกนะคะเขาก็จะใช้การผ่าคลอดในท้อง2นะคะคุณหมอจะไม่ค่อยเสี่ยงที่จะให้คลอดเองนะคะแต่ค่ะกรณีที่คุณแม่นะคะมาโรงพยาบาลแล้วปากมดลูกเปิดหมดแล้วค่ะแล้วไปคลอดผ่าตัดคลอดไม่ทันนะคะคลอดเองก็ได้ค่ะจากประสบการณ์ที่อยู่ห้องคลอดนะก็เห็นเยอะค่ะที่แม่ท้องแรกผ่าท้องหลังมาคลอดเองหลายท่านนะคะแล้วก็ปลอดภัยนะคะแต่ถ้ามีการแผนล่วงหน้าคุณหมอจะนัดผ่านะคะโอเคนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะกันหมดเวลาแล้วนะคะต้องไปทำงานอื่นก่อนนะคะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะฝากติดตามช่อง YouTube พี่กันนะคะแล้วก็เพจ TikTok พี่กันด้วยนะคะวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ